วันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้นะฮะเราจะมาในคอนเทนต์200 บาทเที่ยวเมืองการแน่นอนได้ไหมครับตัวโอเคฮะตอนนี้ก็รถไฟมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็เราจะไปขึ้นรถไฟกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอตรงไหนน่าถ่ายรูปเราก็จะแวะถ่ายรูปครับเพราะมีหลายที่มากเลยโอเคครับผมก็อยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับผมคนเยอะมาก Next stop with the boy. This one go with the boy, yeah? คนเต็มเลยโอเคเดี๋ยวผมเราจะเจอตรงไหนน่าถ่ายรูปแล้วเดี๋ยววางกล้องมาLately, I've been thinking. I want you to be happier. I want you to be happier. ตอนนี้ก็ถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วผมมันสวยแล้วก็น่าถ่ายรูปเก็บไว้มากครับ Every word we can't take back. Cause with all the มากเลยครับผม we both know the way that the story ends. Then only for a minute I want to change my mind. Cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits. I want to see you smile. But no. ถึงแล้วแป๊ดถึงแล้วครับผมแล้วเราก็มาถึงแล้วนะฮะไซโยกน้อยนะครับผมนี่ฮะมีรถกันเลยนะมีรถเยอะแยะเลยนะครับผมแต่เราไม่นั่งเราจะเดินเพราะแขกมาไปครับผมเอาละฮะตอนนี้ก็ถึงตกไซโยกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมที่บอกว่าเหนื่อยมากครับแต่ก็สนุกนะครับผมเดินมาได้บรรยากาศเพิ่มเป็นอีกวิธีนึงนะครับผมถึงจบเรียบร้อยแล้วยังคงทำสิ่งเดิมๆแต่ละวัน โอเคครับผมนี่แล้วเรานี่จะไปกรอกน้ำเป็นของฝากนะฮะให้กับอาจารย์เราก็รู้สึกไหมเรามาทำความรู้จักกับน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับขณะนี้ผมอยู่ในบึงน้ำเอเวอร์เกรดรัฐฟลอริดามันก็ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรโยกแล้วการเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายนะครับที่จะมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าติดอยู่กับถนนหลักของเมืองการอำเภอไทรโยกนะครับโอเคครับตอนนี้ก็จะไปหาอะไรกินกันแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็ได้เวลากลับกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินกันครับโอเคสวัสดีครับผมตอนนี้เราเป็นอยู่ที่ร้านไก่อยู่ที่ไซโยกข้างริมทางอำเภอไซโยกจังหวัดก็ใครที่ผ่านมาเที่ยวผมจะเชิญไปกินได้ร้านไก่กรุงร้านอยู่ซ้ายมือทางมาจากทางสวัสดีครับปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่าละครับวันนี้ก็จบทริปการท่องเที่ยวของเราแล้วนะจ๊ะวันนี้ที่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับการเดินทางประสบการณ์บูมเป็นไงบ้างสุดๆครับสุดๆเลยสุดๆนี่คือยังไงสนุกเลยสนุกจังเลยแค่2 กิโลโอเคผมสำหรับวันนี้นะครับผมบอกว่าโอ้ยอันนี้ก็ต่อก็เซมัสขอบคุณครับปาริชาฉันอยากขอโทษจริงแรงองค์แม่ปาริชาถึงเธอไม่ได้ตอบอย่างแมนองค์แม่ปาริชาขอโทษที่ทำเธอ
ธอเสียไป